เนโกะเนื้อปลาทูน่าแท้ไม่เติมเกลืออร่อยถูกใจแมวต้องเนโกะนายถอดลูกเต่านั้นทำไมอ่ะก็แค่อยากรู้เรื่องเกมนี้ให้มากขึ้นอยากรู้นายก็เล่นเองคนเดียวดินายจะพาคนอื่นมาด้วยทำไมแต่ถ้าเกมนั้นให้พอยพิเศษอะไรได้จริงไม่งั้นน่าสนุกไม่ใช่เหรอครับผมก็รับบทเป็นดอนนะครับตัวละครดอนเป็นตัวละครที่เด็กเกเรนิสัยไม่ดีแล้วก็เจ้าแผนการมีความคิดรู้สึกว่าอยากให้ตัวเองเป็นที่หนึ่งแล้วก็ไม่แคร์คนอื่นดอนเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูงครับแล้วก็เป็นนักเรียนในโรงเรียนแล้วก็มีความใช้กำลังเหมือนเบนซ์อะแต่ผมรู้สึกว่าเขาจะมีความเหมือนกดเบนซ์อยู่นิดนึงว่าแบบเหมือนสั่งอะไรก็อยากให้เบนซ์ทำก็ต้องทำแล้วก็หัวดื้อเหมือนค่อนข้างแบบตีกับทุกคนในเรื่องเลยครับแบบทุกคนจริงๆผมเนี่ยชอบคาแรคเตอร์ดอนมากเพราะว่ามีความกวนมีความนักเลงมีความห้าวทุกอย่างผสมลงไปในตัวดอนแล้วผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่แบบดูแล้วมันจะต้องแบบหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดดอนนี่จะเป็นหัวโจกครับผมใช่จะเป็นฟิลลีดเดอร์ของเบนซ์อีกทีหนึ่งแล้วดอนเนี่ยก็จะเป็นคนที่ใช้ความรุนแรงครับผมจะใช้กำลังก่อนความคิดแล้วก็เวลามีเกมอะไรเงี้ยครับผมจะตัดจบด้วยการใช้กำลังมากกว่าแต่ว่าจริงๆดอนก็เป็นคนที่ฉลาดเหมือนกันนะจริงๆดอนก็ฉลาดรอบนี้กูต้องแข่งกับมึงอะแบบนี้ก็งานสบายเลยดิความยากของตัวละครผมว่าน่าจะเป็นเรื่องตัวละครมันต้องมีความอิจฉาสูงไม่ชอบคนอื่นตลอดเวลาซึ่งผมว่าตัวจริงๆไม่ค่อยแบบมีความอิจฉาคนอื่นเยอะอะไรอย่างนี้ก่อนถ่ายจริงพวกผมได้เวิร์กช็อปกันเยอะก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้เวิร์กช็อปกันหนักก็เลยเจอตัวละครที่แบบพี่พุ่มกับอยากให้เป็นแต่ก็จะต้องค่อยๆหาเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไกลตัวเรานิดนึงเพราะว่าเป็นเด็กเกเรเป็นเด็กที่แบบมีปัญหากับที่บ้านมีปัญหาอะไรอย่างนี้ก็จะต้องค่อยๆหาว่าแบบตัวละครมันเจออะไรมาบ้างตัวละครนี้ผมว่าที่ผมไปฝึกเพิ่มก็เรื่องการพูดแบบการส่งเสียงเพราะว่าตัวละครมันเป็นคนที่แบบผงผางมากพูดแล้วก็แบบกล้าที่จะสั่งคนอื่นเรื่องแบบคำสั่งอะไรอย่างนี้ผมเป็นคนสั่งคนอื่นไม่ค่อยมีความน่ากลัวเวลาตัวละครมันพูดมันมีความน่ากลัวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กก้องวีครับ เจ็บไหมไม่เจ็บอีกเรื่องนึงที่ผมลืมบอกคือเรื่อง ICG มันฝึกเยอะมากเพราะว่าต้องฝึกจินตนาการเวลาเราเล่นเราต้องแบบคิดไปว่าเราเดินทะลุกำแพงหรืออะไรอย่างนี้มันก็ยากตรงนั้นด้วยใช่แต่ก็สนุกดีแปลกใหม่ผมก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อเราทะลุกำแพงได้นะในทางกล้องสนุกดีครับกูไม่เว้ยกูเข้าไปในห้องอ่ะกูก็เจอเบาะแสกันจริงๆเรื่องนี้ปูนรับบทเป็นเบนซ์ครับผมก็คาแรคเตอร์เบนซ์ก็จะเป็นคนที่คิดน้อยแล้วกันแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะตามเพื่อนโตมาค่อนข้างแบบว่าใช้ชีวิตตามคนอื่นนะครับแล้วก็ใช้กำลังแก้ปัญหามากกว่าแบบว่าโดยไม่สนวิธีอะไรเงี้ยครับเบนซ์น่าจะเป็นเพื่อนที่ผมใช้งานเยอะที่สุดเป็นตัวละครที่ดอนน่าจะอยู่ด้วยเยอะเพราะว่าเวลาดอนให้ช่วยอะไรเบนซ์ก็ช่วยดอนน่าจะมีความแบบรักเบนซ์เพราะว่ามันให้ทำอะไรมันก็ทำหมดเบนซ์จะใช้กำลังก็ต่อเมื่อฟังดอนเป็นคู่หูดูโอที่ดอนให้ทำอะไรเบนซ์ก็ทำประมาณนั้นครับเขาก็จะมีความกล้าบ้าบิ่นในการแบบเล่นเกมในการเสี่ยงลูกเต๋าอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีความห้าวหาเรื่องหลายๆคนที่อยู่รอบตัวค่ะสองคนนี้เขาแบบเป็นคู่หูกันเลยก็คือเหมือนแบบตอนเขาจะเป็นหัวหน้าส่วนเบนก็อาจจะเป็นตามหน่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดสองคนอยู่ด้วยก็คือต้องมีแบบเหตุการณ์อะไรที่แบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นเพราะว่าสองคนนี้แก่นมองว่าเขาเป็นเด็กเกเรเขาเป็นเด็กแบบโหดร้ายทำร้ายร่างกายเราเขาชอบแกล้งเราแบบในเรื่องเขาก็จะแบบมีปัญหาให้เอามาข่มเราได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความยากของมันก็คือสองตัวละครนี้คือพี่พร้อมกับพี่ปูนแล้วบางทีที่เราต้องกลัวเขาอะแต่ว่าสองคนนี้เขาตลกอะผมก็แบบฮึบเราต้องกลัวนะอะไรเงี้ยแต่แบบมันหลุดขำออกมาก็มีบ้างฮะด้วยความที่แบบเห็นหน้าพี่ปูนก็ตลกแล้วอะผมอะจริงๆก็มีไปดูหนังที่เกี่ยวกับแบบว่าแบบเด็กมีปัญหาชีวิตบ้างอะไรครับผมแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าถ้าที่คุยแบ็กกราวด์กับผู้กำกับคือมันเป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างแบบโตมาในครอบครัวที่ดีนะแต่ว่าอาจจะฟีลแบบช่วงมัธยมคบเพื่อนที่เป็นนักเลงแล้วก็เลยแบบว่าไปบูลลี่คนอื่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะค่อนข้างไกลจากตัวละครที่ผ่านๆมามากที่ปูนเคยเล่นทุกตัวอะไรเงี้ยครับผมส่วนเรื่องแบบว่าความรู้ในเกมหรือความแบบเล่ห์เหลี่ยมอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างแบบน้อยเป็นคนชั้นเดียวครับเป็นคนคิดยังไงก็แสดงออกอย่างนั้นครับ
เขาจะมีความเก่งตรงอิมพอไว้นอกเหนือจากบทก็คือมีความแบบอิมพอไว้อะไรบางอย่างทำให้ตัวละครเขาเป็นตัวละครที่สมบูรณ์มากขึ้นคิดว่าเขาเก่งค่ะ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ถ่ายกับพี่ปูนพี่เขาเป็นคนตั้งใจมากทำให้เรามีความแบบตั้งใจขึ้นมาอีกกว่าเดิมทำให้เราอยากเล่นกับเขาและเล่นได้ดีอะไรประมาณนี้ เราเข้าซีนด้วยกันอะด้วยความที่ปูนและพร้อมก็เข้ากับคนง่ายปูนและปูนก็เข้ากับคนง่ายมันทำให้จูนกันง่ายในการเล่นแบบเป็นเพื่อนกันหรืออะไรเงี้ยครับผมตั้งแต่ช่วงเวิร์กช็อปแล้วอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าทำงานด้วยกันง่ายใช่ครับ ดอนไม่รู้ได้จริงด้วยว่ะไปหนีไปเรื่องนี้ผมรับบทเป็นมาร์คครับคาแรคเตอร์ในเรื่องนะครับมันจะเป็นแบบว่านักกีฬาคนหนึ่งก็เป็นทีมโรงเรียนวันๆคือเล่นแต่บาสเลยครับคือแบบไม่เรียนเลยผมรู้สึกว่ามาร์กอะสามารถเป็นตัวละครเรียกว่าไงหนุ่มฮอตในโรงเรียนที่เป็นนักกีฬาด้วยแล้วก็รักแฟนมากแต่ว่าก็อาจจะมีความเจ้าชู้ปนเล็กๆแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นเยอะนักแต่รู้สึกว่าในเกมอย่างเงี้ยมาร์กก็จะมีความกังวลความกลัวอยู่เหมือนกันแต่แบบเขาก็จะค่อนข้างกล้าใช้แบบกำลังของเขากล้าใช้แบบสมองของเขาในการทำอะไรเป็นคนกล้าคนหนึ่งสำหรับผมนะตัวมาร์ค พี่มาร์กก็จะเป็นคนที่โตกว่าค่ะ แล้วเราก็ไปแอบชอบเขา ความสัมพันธ์มาร์กกับพายในเรื่องก็เป็นแฟนกันด้วยค่ะ พี่มาร์กก็จะเป็นคนที่เล่นกีฬาเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ป๊อปพอสมควรในโรงเรียนค่ะ พี่มาร์กก็จะเป็นคนที่ใช้กำลังเยอะ เพราะว่าเล่นกีฬาค่ะ เล่นบาสอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นคนที่ใช้ร่างกายตลอดเลยค่ะ หยุดอยู่นี่นะในตัวละครคือเขาเรียกว่าพื้นหลังของตัวละครดีเทลมันคือแบบว่าเหมือนเป็นนักกีฬาแล้วก็มีความแบบอยู่กับแม่แค่2คนแล้วแบบชีวิตจริงคือผมอยู่กับแม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างเข้าใจก็เลยเอามาปรับใช้กับในตัวละครนิดหน่อยแต่ว่าสิ่งที่ผมต้องทำการบ้านหนักเลยก็คือเรื่องของการจีบสาวเพราะว่าในเรื่องคือแบบว่าเหมือนผมจะต้องแบบว่าเป็นแบบหนุ่มแบบว่ามีเสน่ห์เจ้าชู้มีลูกเล่นคือผมยอมรับเลยคือผมตัวจริงคือผมไม่ใช่แบบนั้นคือผมก็เลยต้องแบบไปแบบให้พี่ๆเขาช่วยสอนแบบว่าเฮ้ยพี่ถ้าแบบเขาเรียกว่าอยากจะวางเสน่ห์การเป็นเจ้าชู้ต้องทำยังไงพี่ๆเขาก็สอนมาแบบว่ามันต้องมีปากต้องมีตามีอะไรอย่างเงี้ยมีแบบหยอดบ้างอะไรเงี้ยครับคนที่เขาสอนมาเหรอครับคนที่เขาสอนมาก็มีพี่พร้อมพี่พร้อมก็สอนว่าต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ยพี่เขาก็แนะนำผมก็เอามาปรับใช้ครับพี่หลบนิดหน่อยเองสอนทำไมเตโชก็เพิ่งเคยเจอน้องเรื่องนี้เรื่องแรกค่ะก็เป็นเด็กคือจริงๆอายุห่างกันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็รู้สึกว่าได้ energy ที่แบบว่าเมื่อก่อนก็เคยเป็นแบบเนี้ย ได้ energy น้องที่แบบมีความแบบยังเด็กมีความสงสัยในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่พูดแบบน้ำไหลไฟดับคือพวกเราทุกคนจะมีลงสตอรี่เป็นมีมอยู่บ่อยๆคือเตโชจะยืนพูดแล้วก็ทั้ง7 คนก็คือจะนั่งแบบโอเคกินข้าวไปเตโชก็จะเป็นเดี่ยวไมโครโฟนอยู่บนเวทีไปแล้วก็กินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยคือหนูไม่เคยเห็นน้องหลับในกองเลยถ้าสมมติว่าไม่คุยกับพวกเราแล้วพวกเราไม่คุยด้วย น้องก็จะไปคุยกับพี่ช่างผมช่างหน้าทีมเสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ยค่ะคือผมได้ยินมาก่อนอันนี้ว่าพี่ปูนพูดเก่งมากปูนคือแบบนัมเบอร์วันเรื่องการพูดได้ยินมาเรื่อยๆจนมาเจอเตโชปูนเนี่ยบอกว่าผมยอมเลยคือเตโชเก่งมากน้องคือแบบไม่ทำให้กองเงียบได้เลยพูดได้ทั้งวันคนที่พูดเยอะที่สุดตอนแรกทุกคนจะคิดว่าเป็นผมหรือไม่ก็เป็นพี่ปูนแต่ว่าสรุปไม่ใช่เป็นเตโชพูดเยอะที่สุดเป็นคนเดียวที่พูดในกองเวลาที่คนอื่นเขาเหนื่อยกันแล้วอะไรเงี้ยผมเป็นสีสันของกองได้มากๆเลยเตโชเนี่ยแล้วผมชอบน้องเขามากเพราะว่าน้องเขาหล่อ น้องเขาสูงแล้วเขามี potential ในการทำนู่นนี่อะไรเงี้ยครับผมแบบผมก็บอกให้น้องเขาแบบเนี่ยเรื่องนี้เรื่องแรกใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะมีหลายๆโอกาสเข้ามาอะไรเงี้ยผมก็บอกให้น้องเขาไปเตรียมตัวไปเรียนร้องเพลงไปนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอะไรก็ไปทำให้ตัวเองแบบเก่งพร้อมไว้ก่อนเนี่ยอย่าสูญเสียตัวตนนะอะไรเงี้ยเพราะเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกอะไรเงี้ยเป็นอย่างนี้ต่อไปดีแล้วแบบพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยน่ารักดีผมชอบอะไรเงี้ยเป็นไงเป็นรุ่นพี่แล้วพายกลัวเลยหนีออกมาก่อนอะไม่รับบทเป็นพายค่ะพายก็จะเป็นคนขี้กลัวแล้วก็
จะเป็นแฟนกับมาร์คในเรื่องค่ะ ก็จะตามติดมาร์คตลอดเลย ไม่ว่าจะอยู่แบบในเกมหรือว่านอกเกมก็จะแบบคอยตามตลอดค่ะพายก็จะเป็นเด็กสุดในแก๊งเลย เพราะว่าพายจะอยู่ม.4 เองแล้วแบบคนอื่นก็จะอยู่ม.5 ม.6 อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วยความที่ตัวละครนี้ขี้กลัวแล้วก็แบบเหมือนกับจะเกาะแกะเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายในกลุ่มอะไรก็ต้องคอยติดตามดูนะคะ พายก็จะเป็นตัวละครที่ติดแฟนมากหึงหวงสุดๆเป็นแบบสาวแบบเขาเรียกว่าไงแบบคลั่งรักอ่ะแล้วก็เวลาเล่นเกมก็จะกลัวๆนิดนึงครับผมแบบไม่ค่อยกล้าทำอะไรจะอยู่เกาะหลังอยู่หลังมาร์คตลอด ภายในเรื่องเขาจะแบบเป็นน้องเล็กเป็นเด็กมัธยมม.4 คือเขาจะมีความแบบเงียบๆเขาจะมีความนิ่งๆเขาจะมีความแบบไม่ค่อยพูดเขาจะแบบว่าเหมือนเป็นคนแบบเซฟเอเนอร์จีตลอดเวลาครับพาย ตอนที่รู้ว่าจะได้มาเล่นเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ชาเลนจ์ดูมีความต่อสู้กันมีความแข่งขันกันก็เป็นแนวเรื่องที่แบบชอบค่ะก็ดีใจพอได้อ่านบทก็รู้สึกสนุกมากค่ะบทนี้ยากตรงที่ต้องแบบกลัวตลอดเวลาค่ะเหมือนกับระแวงทุกอย่างกลัวเกมบ้างแล้วก็กลัวผู้หญิงคนอื่นจะมาแบบมายุ่งกับพี่มาร์คอะไรอย่างนี้ตอนเวิร์กช็อปก็ต้องเหมือนปรับหลายๆอย่างให้เข้ากับตัวละครค่ะอย่างเช่นแบบพูดให้เต็มเสียงขึ้นหรือว่าได้ทำความรู้จักกับเพื่อนๆผ่านการเล่นเกมบอร์ดเกมค่ะในเรื่องมันก็จะมี CG เยอะมากค่ะแล้วก็เหมือนเราต้องใช้จินตนาการสูงเราต้องแบบรีแอคกับสิ่งที่เราแบบมองไม่เห็นอะเหมือนมันต้องใช้ลมหายใจที่แบบเหมือนต้องเล่นจริงๆแล้วมันเหนื่อยจริงๆอะค่ะ เป็นคู่ตัวติดกันค่ะเขาก็จะเป็นคู่หวานแหวว พายก็จะตัวติดกับมาร์คอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้มาร์คเขาก็จะมีความเป็นแบบนักกีฬาตัวท็อปประจำโรงเรียนพายก็จะเป็นตัวท็อปประจำโรงเรียนเหมือนกันอะไรอย่างนี้เป็นเหมือนแบบว่าคู่กันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสตาร์ของโรงเรียน เวลาอยู่ในกองด้วยกันเวลาถ่ายกันพายจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมจะเกาะมาอยู่ตลอดพี่ไมเม่กับเตโชเนี่ยจะอยู่ด้วยกันตลอดแล้วพี่ไมเม่คือคนที่ตัวเล็กที่สุดในกองเตโชเป็นคนที่ตัวสูงที่สุดในกองก็คือเหมือนพี่ไมเม่เหมือนหมีโคอาล่าเกาะต้นไม้อยู่อ่ะก็คือแบบเตโชสูงมากแล้วมันตลกดีเวลาผมมองแล้วแบบงั้นน่ารักดีคู่นี้ใช่เวลาเขาคุยกันแบบเตโชต้องมองอย่างนี้ เงียบสุดในกองผมให้เอาจริงผมว่าน่าจะพี่ไมเม่เงียบแบบเงียบเลยแบบถ้าไม่ชวนเขาคุยคือเขาจะไม่พูดเลยซึ่งผมต้องคอยแกล้งเขาเพราะผมกลัวเขาเหงา คิดว่าพรีมเงียบแค่ไหนแล้วไมเม่เงียบกว่า อยู่เตโชดีแล้วเตโชจะได้ชวนคุยได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม